วัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวยขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านเข้าสู่คลิปรวมสูตรเลขเด่น2ตัวล่างนะคะรวมสูตรเลขเด่น2ตัวล่างมาดูสูตรแรกกันนะคะสูตรแรกนี่สูตร2ตัวล่าง14งวดรวดสูตร2ตัวล่าง14งวดรวดสูตรนี้เริ่มตั้งแต่1มิถุนามาเลยนะ1มิถุนามาเลยนะคะ14งวดยาวเลยนะคะไม่มีหลุดนะคะมาถึงงวดวันที่16ธันวางวดที่ผ่านมานี่นะคะให้4กับ7เข้า9 7 9เข้าหลักหน่วยนะคะสถิติมาดูตั้งแต่งวดวันที่16ตุลาแล้วกันเนาะ16ตุลา ว่าเข้าหลักไหนนะคะ5เข้าหลักหน่วย1พฤศจิกา9เข้าหลักหน่วย2เข้าหลักหน่วย16พฤศจิกา2เข้าหลักหน่วย1ธันวา1เข้าหลักหน่วย8เข้าหลัก10 7 16ธันวา7เข้าหลักหน่วยนะคะสูตร2ตัวล่าง14งวดรวดนะคะตั้งแต่1ตุลานะเข้าหลักหน่วยตลอดเลยเนาะมา30ธันวานะคะ30ธันวาได้8กับ1นะคะสูตรนี้ได้8กับ1นะ8จะมาหลักหน่วยหรือว่า1จะมาหลักหน่วยไหมนะคะสูตรนี้นะได้8กับ1นะหลักหน่วยนะคะหลักหน่วย5งวดสุดท้ายนะคะ14งวด5งวดสุดท้ายที่ผ่านมานะคะจะเข้าหลักหน่วยนะคะเรามาทวนสูตรกันหน่อยเนาะสูตรนี้นะคะสูตรนี้จะใช้หลักแสนบวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่3บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่4บวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่4บวกได้2คงที่ทุกครั้งนะคะจะได้เท่ากับเลขเด่นตัวแรกนะบวกไปอีก3แต้มจะได้เลขเด่นตัวที่2 30ธันวานะคะเลขเด่นได้8กับ1นะคะสูตรแรกนะคะมาดูสูตรต่อไปนะคะสูตรต่อไปงวดวันที่30ธันวานะคะสูตรต่อไปสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะคะสูตรนี้สูตรเด่นล่างตัวเดียว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11สูตรนี้11งวดนะคะเริ่มตั้งแต่15กรกฎาคมมาเลยนะ8เข้าหลักหน่วยหลัก10 8เข้าหลักหน่วย9เข้าหลักหน่วย2เข้าหลักหน่วย5เข้าหลักหน่วย9เข้าหลักหน่วย5เข้าหลักหน่วย9เข้าหลักหน่วย2เข้าหลักหน่วย1เข้าหลักหน่วย7เข้าหลักหน่วย30ธันวานะคะมาดูสูตรหน่อยเนาะสูตรนี้ใช้หลักแสนบวกหลัก10บวกหลัก10 3ตัวรางวัลที่1 2ครั้งนะคะบวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่าง3ครั้งนะคะบวกด้วยหลัก10 3ตัวครั้งที่1บวกด้วย3คงที่นะคะจะได้เท่ากับเลขเด่นสูตรเลขเด่นล่างตัวเดียวนะคะ30ธันวานะคะ8ได้เลข8นะคะสถิติ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11งวดนะคะที่ผ่านมานะจะเข้าหลักหน่วยนะคะสูตรนี้จะเข้าหลักหน่วยนะ8นะคะมาหลักหน่วยนะสูตรนี้นะคะถ้าไม่หลุดนะคะถ้าไม่หลุดเขาจะมาหลักหน่วยนะต่อไปนะคะต่อไปเลขสูตรเลขเด่นล่างสูตรร้อยวันที่1บวกหน่วยล่างสูตรทุกสูตรนะคะที่เรามาให้ดูวันนี้นะคะที่เรามาให้ดูคลิปนี้นะคะสูตรทุกสูตร
เราจะทำคลิปลงไปแล้วนะคะที่ผ่านมานะคะย้อนกลับไปดูได้นะคะสูตรนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 งวดที่ผ่านมานะคะเริ่มตั้งแต่16 สิงหานะคะเริ่มตั้งแต่16 สิงหานะ9เข้าหลักหน่วย0เข้าหลักหน่วย8เข้าหลัก10 9เข้าหลักหน่วย1เข้าหลัก10 7เข้าหลักหน่วยหลัก10นะคะขออภัยเข้าหลัก10 3เข้าหลัก10 1เข้าหลักหน่วย7เข้าหลักหน่วยสูตรนี้นะคะจะมาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะสูตรนี้มาได้2หลักนะคะสูตรนี้ใช้รางวัลหลักร้อยรางวัลที่1นะคะบวกหลักหน่วย2ตัวล่างนะคะบวกด้วย1คงที่ทุกครั้งนะจะได้เท่ากับเลขเด่นตัวแรกบวกไปอีก6แต้มนะคะจะได้เลขเด่นตัวที่2นะคะ30ธันวานะ30ธันวาได้เลข7กับเลข3นะคะ30ธันวาสูตรนี้นะคะ9งวด1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดมาได้ทั้ง2หลักนะคะสูตรนี้มาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะคะ30ธันวาได้7กับ3นะคะต่อมานะคะเรามาดูสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะสูตรที่เราทำไว้นะคะคลิปที่ผ่านๆมานะคะเราทำไว้นะคะสูตรเด่นล่าง8งวดยังไม่หลุดสูตรนี้นะคะมาดูตั้งแต่วันที่1กันยานะคะว่าเขาจะเข้าหลักไหนนะคะ2เข้าหลัก10 5เข้าหลักหน่วย9เข้าหลักหน่วย5เข้าหลักหน่วย7เข้าหลัก10 2เข้าหลักหน่วย3เข้าหลัก10 1เข้าหลักหน่วย9เข้าหลัก10นะคะสูตรนี้นะจะมาได้ทั้งหลักหน่วยและหลัก10นะคะสถิติ1 2 3 4 5 6 7 8สถิติ8งวดนะคะยังไม่หลุดนะคะแต่เขามาได้ทั้ง2หลักนะคะทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะคะมาดูงวดวันที่30เนาะสูตรนี้นะคะใช้หลัก10รางวัลที่1นะคะบวกหลักหน่วย2ตัวล่างบวกด้วย6คงที่นะคะจะได้เท่ากับเลขเด่นล่างตัวแรกนะคะบวกไปอีก1แต้มนะคะจะได้เลขเด่นล่างตัวที่2นะคะ30ธันวานะได้เลข5กับเลข6นะคะไม่ปักหลักนะคะไม่ปักหลักนะจะได้เลข5กับเลข6เนาะมาได้ทั้ง2หลักนะคะสูตรเมื่อกี้มาดูสูตรเด่นล่างตัวเดียวไม่ปักหลักสถิติ1 2 3 4 5 6 7 8งวดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8สูตรเด่นล่างตัวเดียวไม่ปักหลักนะคะสูตรนี้ให้มาแล้วนะคะ8งวดนะคะเข้ามาแล้ว8งวดนะคะเริ่มตั้งแต่1กันยานะคะ1กันยานะมาดูนะว่าเขาเข้าหลักไหนบ้างนะคะ2เข้าหลัก10 8เข้าหลัก10 5เข้าหลัก10 1เข้าหลัก10 9เข้าหลักหน่วย3เข้าหลัก10 8เข้าหลัก10 9เข้าหลัก10นะคะสูตรนี้นะจะมาหลัก10นะคะจะมาหลัก10นะมีงวดวันที่1ตุลานะคะที่เขามาหลัก10นะใช่ค่ะเขามาหลัก10ตลอดนะคะมีงวดไหนนะงวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะ9จะมาหลักหน่วยนะมีงวดเดียวนะคะที่เขามาหลักหน่วยนะนอกนั้นเขามาหลัก10หมดเลยนะคะ30ธันวานะคะ30ธันวานะคะเขาให้เลข5นะคะเลข5นะคะหลัก10นะคะเลข5หลัก10นะคะ
ต่อมาแล้วนะคะ เรามาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะ มาดูอีกสูตรนะคะ เลขเด่นหลักสิบล่างนะคะ อันนี้เลขเด่นหลักสิบล่างเลยนะคะ สถิตินะคะ1 2 3 4 5 6นะคะสถิติ6 งวดตั้งแต่งวดวันที่1 ตุลานะคะเข้ามาแล้ว6 งวดนะคะเลขเด่นหลัก10ล่าง5เข้าหลัก10 1เข้าหลัก10 7เข้าหลัก10 3เข้าหลัก10 8เข้าหลัก10 9เข้าหลัก10นะคะสูตรนี้นะคะสูตรนี้จะใช้รางวัลหลักร้อยรางวัลที่1นะคะบวกหลักหน่วย2ตัวล่างบวกกัน2ครั้งนะคะบวกด้วย2คงที่นะคะจะได้เท่ากับเลขเด่นหลัก10ล่างนะคะ30ธันวานะสูตรนี้ได้เลข5นะคะเลขเด่นหลัก10ล่างนะคะหลัก10ล่างนะได้เลข5นะคะเลขเด่นหลัก10ล่างนะคะ5จะได้2สูตรเลยนะคะ5จะได้2สูตรเลยนะเลขเด่นหลัก10ล่างถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งไม่หลุดนะคะถ้าไม่หลุดสูตรใดสูตรหนึ่งไม่หลุดนะคะเลขเด่นหลัก10ล่างคือเลข5นะคะคือเลข5นะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะเลขเด่นหลัก10ล่างคือเลข5นะคะ2ตัวล่างนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งไม่หลุดนะคะไม่หลุดไปนะถ้าไม่หลุดไปนะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ2ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะถ้าสูตรไม่หลุดนะคะคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบนะคะกดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะโชคดีทุกท่านนะคะโชคดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ